บนโซเชียลแชร์อาหารหรือของกินที่ห้ามกินคู่กัน เช่นน้ำเต้าหู้ถ้ากินกับส้มทำให้อาหารไม่ย่อย ของทอดถ้ากินกับแตงโมจะทำให้ท้องเสียชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับข้อมูลตามภาพที่แชร์กันเหล่านี้จริงไหมครับส่วนใหญ่ไม่เป็นความจริงครับต้องดูก่อนว่าผลเสียกับร่างกายที่เขากล่าวอ้างถึงเนี่ยครับมันมีสาเหตุจริงๆมาจากอะไรแต่ละมื้อเราก็กินอาหารที่หลากหลายประเภทอยู่แล้วมันไปรวมกันอยู่แล้วคู่แรกเขาบอกถ้ากินน้ำเต้าหู้กับส้มทำให้อาหารไม่ย่อยอันนี้ไม่จริงครับนมถั่วเหลืองเนี่ยมีโปรตีนอยู่เข้าสู่กระเพาะอาหารเนี่ยก็ต้องไปเจอน้ำย่อยซึ่งมีความเป็นกรดสูงอยู่แล้วส้มเนี่ยมีความเป็นกรด pH ประมาณ4ในขณะที่น้ำย่อยอาหารมี pH 1-2 มีความเป็นกรดเนี่ยสูงกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำย่อยเนี่ยสามารถที่จะย่อยอาหารประเภทโปรตีนได้อยู่แล้วเขาบอกน้ำเต้าหู้มีโปรตีนพอเจอกรดจากน้ำส้มจะทำให้โปรตีนแข็งตัวแล้วย่อยยากแค่ไม่มีผลครับในสภาวะเป็นกรดโปรตีนในอาหารเนี่ยจะเกิดการตกตะกอนแต่ว่าไม่ได้แข็งตัวแล้วก็ย่อยยากถึงกินน้ำเต้าหู้เข้าไปโดยที่ไม่ได้กินส้มครับเมื่อไปเจอกับกรดในกระเพาะอาหารก็จะเกิดลักษณะเดียวกันซึ่งร่างกายสามารถที่จะย่อยโปรตีนอันนั้นได้ปกติการที่อาหารไม่ย่อยไม่ได้เกิดจากการกินคู่นี้การที่อาหารไม่ย่อยเกิดจากการกินอาหารมากเกินไปกินอาหารประเภทไขมันมากเกินไปกากใยสูงเช่นผักดิบที่กินมากจนเกินไปรวมทั้งอาหารประเภทถั่วในปริมาณมากกระบวนการย่อยเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดแก๊สออกมาคู่ต่อไปกล้วยกับเผือกทำให้ท้องอืดไม่จริงครับไม่ได้เป็นสาเหตุของการเกิดท้องอืดท้องอืดเกิดจากการรับประทานอาหารมากเกินไปเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดการเร่งรีบรับประทานอาหารแล้วนั่งหรือนอนอยู่กับที่นะครับเขาบอกกินของทอดกับแตงโมทำให้ท้องเสียกินคู่กันได้ครับของทอดกับแตงโมน้ำที่อยู่ในแตงโมเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะถูกขับออกได้ทางปัสสาวะไปรวมกับอาหารประเภททอดก็ไม่ได้ทำให้เกิดการท้องเสียแต่อย่างใดสาเหตุของการเกิดท้องเสียมาจากการรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อไวรัสแล้วก็อาจเกิดจากร่างกายไม่สามารถย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมได้หรือเกิดจากความเครียดลำไส้แปรปรวนปูกับน้ำแข็งใสล่ะครับเขาบอกทำให้ท้องเสียอันนี้ไม่จริงครับกินได้กินคู่กันได้ครับจริงๆก็ไม่ได้กินพร้อมกันอยู่แล้วถึงกินคู่กันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรครับและคู่สุดท้ายกินแอลกอฮอล์กับทุเรียนอาจทำให้ช็อกได้คือมันอย่างนึงเกิดจากกินมากเกินไปด้วยทุเรียนเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง 4-5 เม็ดเนี่ยนะครับก็อาจจะเทียบเท่าการรับประทานข้าวถึง2 จานแอลกอฮอล์เองเนี่ยก็เป็นเครื่องดื่มที่ให้พลังงานสูงดังนั้นเนี่ยจะทำให้ร่างกายเกิดความร้อนสูงระดับน้ำตาลในเลือดก็จะเพิ่มขึ้นด้วยในคนที่มีภาวะโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการช็อกขึ้นมาได้แม้แต่ในคนปกติเกิดอาการช็อกได้จากภาวะขาดน้ำรวมถึงเกลือแร่ต่างๆในร่างกายทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานผิดปกติก็เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ส่วนที่สำคัญกว่ากินอะไรคู่กับอะไรคือกินมากเกินไปหรือเปล่าหลักการก็คือไม่บริโภคอาหารเกินกับความต้องการของร่างกายบริโภคอาหารสะอาดปรุงสุกเพื่อให้ปราศจากเชื้อบริโภคผักผลไม้ในปริมาณที่พอเหมาะแต่สรุปแล้วเรื่องที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับมีความจริงเพียงเรื่องเดียวครับห้ามกินทุเรียนคู่กับแอลกอฮอล์นอกนั้นไม่จริงครับไม่ควรแชร์ต่อเพียงแค่การเข้าใจผิดอาจทำให้ทั้งเสียเวลาและเสียโอกาสดีๆของชีวิตได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ข่าวที่ดีคือข่าวที่จริงครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์